สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสัมภาษณ์นะคะรายการสัมภาษณ์ค่ะที่จะพาทุกคนนะคะไปรู้จักเรื่องราวที่น่าสนใจหลายๆพาร์ทของแขกรับเชิญนะคะสำหรับEP ในวันนี้ก็เราจะหยิบยกเรื่องราวบางพาร์ทในเส้นเรื่องทั้งเก่าและใหม่ที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะกับเจ้าของเพลงเส้นเรื่องเดิมค่ะและนี่คือสัมภาษณ์ of PP กฤษค่ะเย้เล่าก่อนว่าตอนที่ครั้งก่อนที่มาสัมภาษณ์บิวกินก็คือเกิดขึ้นในห้องนี้เกิดขึ้นในห้องนี้เหมือนกันหรอแล้วก็โดนแกล้งมากไม่แกล้งแน่นอนน้องพี่ก็เคยแกล้งน้องพี่ไม่แกล้งเราน้องพี่ไม่แกล้งโอเคค่ะเข้าเรื่องเพลงเลยค่ะได้เลยครับเส้นเรื่องเดิมรีแคปให้ฟังถึงความหมายที่มาที่ไปแล้วก็การทำงานคร่าวๆได้ครับก็เส้นเรื่องเดิมนะครับเป็นซิงเกิลที่3ของพีนะครับผมในฐานะที่เราเปิดบริษัท PP กิจ Entertainment ครับผมเป็นซิงเกิลที่3หลังจาก Fireboy ลังเลแล้วก็เป็นเพลงนี้ครับเส้นเรื่องเดิมครับผมก็เป็นเพลงเขาเรียกว่าซินป๊อปละกัน Emotional ซินป๊อปครับที่เราใส่คำว่า Emotional เข้าไปด้วยเพราะเรารู้สึกว่าเพลงนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับความรู้สึกเยอะเกี่ยวกับอารมณ์เยอะอะไรเงี้ยครับผมก็เลยใช้ชื่อว่าเป็น Emotional ซินป๊อปครับเพราะว่าถ้าเราย้อนดูนับตั้งแต่ใน PP กิจ Entertainment เนาะเพลงมันก็จะมีลังเล Fireboy คือมันเป็นภาพความรักที่มีความสัมพันธ์ที่สนุกด้วยเนื้อจังหวะเพลงอะไรด้วยแต่ว่าพอเพลงนี้มันดิ่งเหมือนกันนะคะมันก็ดิ่งเหมือนกันครับเพราะว่าจริงๆแล้วพี่รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรให้มันใหม่ขึ้นด้วยอยากให้ผลงานเรามีความเฟรชขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วตัวพี่เองก็หายจากเพลงช้ามาสักพักนึงแล้วถ้านับจริงๆถ้าสมมุติเรานับผมผ้าเป็นเพลงช้าอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ตั้งแต่แปลรักแล้วก็ถ้าเรานับว่าหลอกกันทั้งนั้นอย่างเงี้ยเป็นเพลงช้าอย่างเงี้ยก็ผ่านสิ่งเหล่านี้ประมาณ 2-3 ปีแล้วครับผมก็เลยรู้สึกว่าเราหายจากสิ่งนี้มานานมากเรารู้สึกว่าเรากลับมาทำสิ่งนี้กันดีกว่าครับว่าหลายๆคนน่าจะสงสัยเนาะว่าแบบไม่รู้สิทุกคนอาจจะคาดหวังภาพเพลงน่ารักสนุกน่ารักอะไรอย่างเงี้ยจากพีใช่ไหมอย่ามาเล่นกับไฟอะไรอย่างเงี้ยใจมันเซอะไรอย่างเงี้ยเพราะเพลงนี้มันเมื่อวานนั่งฟังก็แบบมันก็เป็นอีกแบบมันก็ไปถึงแบบมันไปถึงจุดนั้นเหมือนกันเนาะครับโอเคค่ะเพลงนี้ร่วมมือร่วมทำงานกับพี่เจฟด้วยร่วมมือร่วมใจเป็นไปได้เป็นยังไงบ้างคะทำงานกับพี่เจฟก็ได้มีโอกาสคุยกับพี่เจฟจริงๆน้อยมากนะครับได้คุยกันจริงๆ2 รอบเองผ่านZoom call เอาครับผมในการแบบ brief concept เพลงหรือว่าในการนั่งเลือกแบบว่า reference เพลงหรือว่าเรื่องแบบเวเพลงที่เราจะทำกันอะไรเงี้ยได้มีโอกาสคุยแค่2 รอบครับผมก็รู้สึกว่าพี่เจฟเนี่ยก็เป็นคนพี่ว่าเขาเป็นคนน่ารักนะครับเขาเป็นคนแบบเฟรนลี่ง่ายๆนิสัยดีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราคุยกันแป๊บเดียวเราก็คลิกกันแล้วอะไรเงี้ยครับผมพี่บอกว่าเป็นแฟนเพลงพี่เจฟมาก่อนก็เป็นแฟนเพลงพี่เจฟครับเพลงพี่เจฟทุกเพลงก็เราก็ได้ยินอยู่แล้วเพราะเพลงก็แบบเป็นเพลงฮิตไง เราก็จะเห็นตามท็อปชาร์ตตลอดอะไรเงี้ยครับผมก็ได้มีโอกาสฟังเพลงพี่เจฟครับพอทำไงเหรอเขาดุเขาก็ไม่ดุนะครับเขาก็ค่อนข้างแบบเขาไม่รู้เขากล้าดุพี่เขาด้วยหรือว่าเราเป็นเด็กดีเราเป็นเด็กดีไงเราเป็นเด็กดีตลอดครับโอเคทีนี้ขยับมาที่ช็อตฟิล์มโอ้โหเมื่อวานดูแล้วแบบดีมากโอเคไหมโอเคมากรู้สึกว่าไม่อยากให้จบ อยากให้ไปเรื่อยๆทีตาความสนุกอย่างนึงเวลาแบบถ้าใครตาม BP เราจะลุ้นว่า BP จะเล่น MV กับใครอะไรอย่างเงี้ยทำไมเส้นเรื่องเดิมต้องเป็นนายณภัทรคือเราพยายามคือทุกๆ MV นะครับพี่อธิบายอย่างนี้ก่อนคือเวลาเราจะทำ MV กับทีมอะไรเงี้ยเราก็พยายามหาคนมาเล่นด้วยแบบเยอะมากๆ choice คือเยอะมากๆเราก็พยายามคัดกันว่าคนนี้ไหมเราลองเปลี่ยนเวย์ไปเลยไหมเราลองแบบโอเคต่างชาติเลยไหมหรือว่าเราจะลองแบบในเอเชียแบบคือเราคุยกันเยอะมากครับผมแต่สุดท้ายก็มาจบกันที่พี่นายณภัทรเพราะเรารู้สึกว่าตัวพี่เองพี่เจอพี่นายบ่อยๆตามงานอยู่แล้วเราก็เจอกันแวบๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้มีโอกาสคุยกันด้วยแต่ว่าพอตัวพี่เองได้มีโอกาสดูผลงานเขาหลายๆงานอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็น่าจะสนุกนะถ้าตัวพี่เองได้แบบไปเล่นกับเขาอะไรเงี้ยเหมือนแบบเราดูแฟนเดย์อย่างเงี้ยเราก็เห็นภาพเป็นใบเฟิร์นอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเฮ้ยเมื่อคงบอกวันนึงก็คงดีถ้าได้แบบมีโอกาสเล่นกับพี่นายณภัทรอะไรเงี้ยนี่คือการใช้หน้าที่การงานในทางที่ผิดอยู่แล้วให้เมาถึงพี่นายดีกว่าตรงปกนะคะสิ่งที่เราคิดก่อนที่เราจะได้ทำงานกับเขากับสิ่งที่เขาเป็นจริงๆเลยเป็นไงบ้างก็สิ่งที่เราคิดใช่ไหมครับ เราก็คิดเอาจริงพูดแบบจริงๆหรือคิดว่าเขาน่าจะเป็นผู้ชายเงียบๆแล้วเขาคงคุยอะไรกับเราไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวพีเขาเป็นคนแบบ
แหละอ่ะจะคำไหนดีอ่ะคือเป็นคนแบบเจ้าแจ๊อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคนแบบชอบคุยกับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยชอบเล่นไปเรื่อยๆคือเหมือนพยายาม build up energy ตัวเองด้วยเพราะว่าแบบพอเราทำงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเหนื่อยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรานั่งอยู่เฉยๆมันจะหลับอย่างเงี้ยพี่ก็พยายามจะแบบอะไรอย่างเงี้ยกับคนไปเรื่อยครับคิดว่าเขาน่าจะไม่เล่นกับเราคิดว่าเขาน่าจะแบบพี่ครับอย่างเงี้ยพี่ครับนี่คือสิ่งที่คิดไง โอเค ความเป็นจริง แต่จริงๆแล้ว ก็เป็นอย่างนั้นเลย โอเคพี่คอนเฟิร์มว่าพี่นายตรงปก ตรงปกคือจริงๆเขาเป็นคนสุขุมอบอุ่นน่ารักคิดเล่นนิดหน่อยครับผม โอเคโหเราลองไล่มาลังเลไฟบอยเส้นเรื่องเดิม เส้นเรื่องเดิม พระเอก MV ของคุณนี่ดันบาร์ขึ้นเรื่อยๆเพลงหน้ากดดันไหมคะ เพลงหน้าก็คิดว่าจะเป็นในส่วนของคนที่จะมาเล่นด้วยก็จะเป็นโรเบิร์ตแพตตินสันแล้วก็ถ้าพี่คิดอีกก็เป็นลีโอนาร์โด ดิคาปริโอแล้วก็แบรดพิตต์โอเคคุณพุทธิพงศ์ค่ะ อะไรนะ คุณพุทธิพงศ์ ใครอ่ะ ยังไม่ผ่าน บนหัว ยังไม่เข้าเกณฑ์เหรอคะ เราคือจริงๆเราเล่นกับเขาบ่อยแล้วเราก็จะแบบทุกคนก็เห็นกันอยู่แล้วแบบประจำอะไรเงี้ยคือเวลาทำเพลงใน EP นี้พยายามหาสิ่งใหม่ๆตลอดครับผมถ้าทุกคนได้ดูช็อตฟิล์มแล้วเนาะมันก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการคิวเรตงานศิลปะการสร้างเอ็กซิบิชันขึ้นมานะคะถ้าเปรียบเทียบพี่เจฟกับพี่นายเป็นงานศิลปะคิดว่าเขาเป็นงานแบบไหนพี่เจฟอาจจะเป็นงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้อาจจะเป็นแบบน้ำพุหรือเปล่ามันจะดูมีความลื่นมีความไหลเป็นคลื่นมีความแบบอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะพี่รู้สึกว่าในเวลาเราคุยกับเขาอะไรเงี้ยมันรู้สึกเขาโฟลว์ไปได้หมดกับทุกที่เลยอะไรเงี้ยพี่นายอะครับด้วยความนิ่งของเขาด้วยความแบบว่าเขาอาจจะเป็นแบบรูปภาพอาจจะเป็นภาพนิ่งแต่เป็นภาพนิ่งที่มีความแบบอบอุ่นและคลาสสิกอาจจะเป็นรูปของพระอาทิตย์พระอาทิตย์ตกดินอะไรเงี้ยครับผมโอเคทีนี้ชวนพีคุยเพิ่มเติมในช็อตฟิล์มดีกว่าได้ครับมันมีฉากหนึ่งที่เราชอบมากๆเรียกว่าฉากได้ไหมเรียกว่าคำประโยคนึงคำพูดหนึ่งคำว่าโอเคเนาะในเรื่องมันจะเล่าผ่านด้วย3แบบก็คือโอเคที่ตอนเป็นแฟนกันแล้วก็ตอนเลิกกันแล้วก็ตอนกลับมาดีกันซึ่งตอนกลับมาดีกันเนี่ยจะเป็นประโยคครั้งแรกของพี่นายในเรื่องที่พูดว่าไม่โอเคเพราะว่าไม่มีเธอแล้วก็ไม่โอเคอย่างเงี้ยครับผมมันดีมากเลยอ่ะมันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยมันก็เป็นซิมโบลิกนี่แหละครับที่ทางผู้กำกับเขาต้องการจะใส่ไปว่าให้เห็นว่าจริงๆแล้วแบบคำว่าโอเคมันรีเลทกับ3สถานการณ์เนี้ยถ้าเป็นพีในชีวิตจริงจะพูดคำนี้ไหมไม่โอเคไม่โอเคเป็นอย่างเงี้ยหรอเป็นช็อตฟิล์มแบบเป็นช็อตฟิล์มจริงๆอ่ะช็อตสุดๆโอเคเป็นคลิปสั้นสุดๆถ้าเป็นพีอะครับมันก็แล้วแต่แหละครับผมมันอยู่ที่ว่าจริงๆแล้วพี่ว่ามันมีหลายมุมมากๆก็อยู่ที่สถานการณ์ด้วยว่าแบบเราตอนนั้นเราอยู่กับใครคบกับใครทำอะไรอะไรไงมากกว่าครับแล้วพีเป็นคนที่มักจะพูดคำว่าโอเคแต่ว่าจริงๆข้างในไม่โอเคบ่อยไหมก็มีนะครับจริงๆว่ามันมีแหละคือมันมีสถานการณ์หลายๆอย่างที่แบบบางครั้งเราก็เราแค่รู้สึกมันคิดว่ามันอยู่แต่แบบแล้วแต่สถานการณ์จริงๆแต่ถามว่าบ่อยไหมก็มีบ้างแต่ว่าจะเป็นคนที่พยายามจะไม่พูดประโยคคำว่าโอเคถ้าไม่โอเคเพราะรู้สึกว่ามันสำหรับพีนะครับพี่มองว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรในการทำอย่างนั้นบางทีถ้าสมมติเราอาจจะพูดสิ่งนี้ไปเพื่อเซฟใจคนสุดท้ายแล้วใจเราล่ะหมายความว่าความรู้สึกเราล่ะแล้วเราจริงๆแล้วเราโอเคจริงๆหรอพี่รู้สึกว่าถ้าไม่โอเคก็พูดว่าไม่โอเคแต่ว่าเราก็ต้องมีเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่โอเคเราไม่โอเคเพราะอะไรเราก็ต้องมีเหตุผลอธิบายด้วยอะไรอย่างนี้มากกว่าครับผมถ้าให้ประเมินตัวเองให้คะแนนความซื่อตรงกับความรู้สึกตัวเองเต็ม10พีคิดว่าตัวเองเป็นคนชัดเจนมากแค่ไหนคะก็อาจจะมีลังเลบ้างเพราะใจเซเพราะเธอไม่เกี่ยวเพลงที่แล้วนี่เพลงที่แล้วคือเต็ม10แล้วครับพี่ว่าพี่สัก7แล้วกันเพราะมันอาจจะมีแบบบางอย่างที่อาจจะต้องแบบอาจจะไม่แน่ใจอาจจะแบบยังกำลังตัดสินใจอยู่หรือว่าแบบลังเลอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมพี่รู้สึกว่าก็พี่ว่าพี่ค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์กับตัวเองพอสมควรครับ
แล้วในมุมมองของความรักเองคิดว่าเราเป็นคนซื่อสัตย์ต่อความรักหมายถึงว่าซื่อตรงว่าเราชอบสิ่งนี้เราก็คือชอบเราไม่ชอบเราก็ไม่ชอบมากน้อยแค่ไหนคะก็เชื่อนะครับเป็นคนที่รู้สึกว่าเป็นคนที่เชื่อในความรักไหมพี่เชื่อในความรักแล้วก็ซื่อสัตย์ซื่อตรงไหมก็ค่อนข้างนะครับคุณยิ้มอะไรค่อนข้างก็กำลังคิดถึงว่าตรงไหมก็ตรงอยู่อย่างเงี้ยพี่มักจะบอกเสมอเนาะว่าตัวเองเป็นคนแบบคลั่งรักเวลาได้รักใครแล้วก็คือรักมากๆคลั่งรักมากๆคิดว่าตัวเองเป็นคนบูชาความรักไหมคะเคยแบบเคยไปถึงขั้นนั้นนะครับหมายความว่าเคยแบบเชื่อมากว่าแบบว่าความรักคือทุกอย่างทุกสิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบพี่ว่าจริงๆพอเวลามันผ่านไปอะไรหลายๆอย่างมันแบบเปลี่ยนไปเหมือนตัวพี่เองด้วยนะครับความคิดของตัวพี่เองที่มันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยพี่ว่าพี่ก็ยังคลั่งรักอยู่เหมือนเดิมแหละแต่อาจจะไม่ได้แบบถึงขั้นว่าแบบอุ๊ยพี่เชื่อว่าความรักมันคือทุกสิ่งแล้วมันจะต้องเป็นไปแบบนั้นอะไรเงี้ยครับผมความรักพาเราไปเจออะไรบ้างก็น่าจะเป็นงานตรงนี้มั้งครับที่พี่เชื่อว่าความรักมันก็พาพี่มาอยู่ตรงนี้เหมือนกันความรักจากครอบครัวที่เขาไม่พี่ความรักจากแฟนๆความรักจากคนรอบตัวทีมอะไรเงี้ยพี่ก็เป็นแรงที่พุชมาให้พี่มาถึงตรงนี้นะครับจะร้องไห้หรอโอเคงั้นขอย้อนกลับไปที่เมื่อวานได้มีโอกาสได้ไปฟังคลิปวิดีโอที่พี่เจฟเขาอธิบายถึงพีมาใช่ไหมคะเขาบอกว่าเพลงนี้เกิดขึ้นเพราะว่าตอนน่าจะคุยซูมกับพี่จะคุยซูมกันแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆเนาะแต่ว่าพี่เจฟก็บอกว่าพีก็กล้าแชร์ถึงมุมในความรักที่มันอ่อนแอมากๆอะไรเงี้ยค่ะอะไรคือความอ่อนแอในความรักที่พีเล่าไปคือสิ่งที่พี่แชร์ในนั้นใช่ไหมครับมันอาจจะเป็นมุมมองของพี่มั้งตอนเด็กๆที่พี่แชร์ประสบการณ์ของพี่ให้พี่เจฟฟังว่าแบบณจุดหนึ่งพี่เคยกลัวว่าจริงๆแล้วแบบ end up ของชีวิตไม่ได้หมายความว่าตายนะครับหมายความว่าแบบในตอนแบบที่เราอาจจะแก่ไปอะไรอย่างนี้หรือว่าแบบมีอายุมากขึ้นไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยเคยมีแวบนึงเหมือนกันที่คิดในใจว่าแบบเราไม่มีคนที่จะมาอยู่ข้างๆเราคอยซัพพอร์ตเราหมายความว่าเป็นแฟนกับเราอะไรเงี้ยเรากลัวเหมือนกันนะว่ามันจะเกิดสิ่งนั้นขึ้นกับเรากลัวว่าเราจะไม่มีคนแบบอยู่ข้างๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับเราอยู่ข้างตัวเองได้ไหมคะสุดท้ายเราอยู่ข้างตัวเองได้แล้วก็เราก็อยู่ข้างคนรอบตัวที่เขารักเราจริงๆมันมีเยอะมากครับมันอยู่ที่ว่าเราแค่เราเลือกที่จะมองมากกว่าว่าเราจะโฟกัสใครอะไรยังไงมากกว่าความเสี่ยงของการเป็นคนข้างรักการที่รักใครรักเลยให้หมดอย่างให้หมดใจมันคืออะไรบ้างความเสี่ยงมันคือความผิดหวังครับเรายิ่งรักใครมากเรายิ่งแบบเชื่อมากหมดใจมากๆอะไรเงี้ยมันคือการที่เราเอาความหวังของเราอะไปแบบเหมือนความคาดหวังของเราไปแบบไปใส่เขาอะไรเงี้ยพอวันนึงมันไม่เป็นไปอย่างที่คิดอะไรเงี้ยเราก็ผิดหวังแล้วก็เสียใจสุดท้ายคนที่ดาวที่สุดก็คือตัวเราเองคือจริงๆมันคงทำไม่ได้นะครับหมายความว่าเราคงไม่คาดหวังอะไรในความสัมพันธ์เลยอะไรอย่างเงี้ยพี่เชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่หมายความว่าเราก็ต้องพี่ว่าเราต้องมองตามความเป็นจริงมากกว่าแล้วก็มองด้วยเหตุและผลแล้วก็โฟกัสที่ความรู้สึกตัวเราเองเป็นหลักว่าความสุขจริงๆแล้วเราจริงๆความสุขเราคืออะไรเรื่องนี้เราปล่อยข้ามได้ไหมถ้าข้ามไม่ได้เราต้องทำยังไงเราต้องทำยังไงเราจะจัดการกับตัวเองยังไงเราควรจะหาทางไหนที่ตัวเองจะมีความสุขให้ได้กับเรื่องนี้แล้วถ้ามีไม่ได้เราตัดทิ้งได้ไหมตัดไม่ได้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่จะคิดเป็นสเต็ป by สเต็ปอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับผมว่าเราควรจะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองยังไงดีกว่าให้เรามีความสุขเขาบอกกันว่าคนที่คลั่งรักมากๆค่ะจะ move on ยาก move on ยาก move on เป็นวงกลมน่ารักพี move on เป็นรูปอะไรคะเป็นรูปหัวใจเป็นวงกลมอยู่ดีแต่ว่าเบี้ยวๆหน่อยมีหักไปจริงโอเคจริงๆไว้ก่อนที่คนที่เป็นคนข้างรักมากๆเนี่ยเราจะแบบยึดติดเรา move on ยากมากก็พี่ว่าความรักพี่ว่าเกี่ยวนะครับไม่รู้เหมือนกันนะในมุมมองพี่รู้สึกว่าถ้าเรารักใครมากๆแล้วเรายังรักเขาอยู่อะแบบเรายังรักเขาเท่าเดิมแล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะไปไหนเงี้ยมันก็คงเป็นวงกลมอยู่แล้วแหละหมายความว่าเพราะว่าเราก็วนแต่อยู่กับสิ่งเดิมๆแล้วที่เราอาจจะไม่ได้รู้เลยว่าเขาไปถึงไหนแล้วหรือว่าอีกคนนึงเขาทำอะไรอยู่แล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงเป็นวงกลมอย่างนี้แหละครับถ้าสมมติแบบเราเลือกที่จะอยู่กับสิ่งเดิมๆกับความรู้สึกเดิมๆจมอยู่กับความเศร้าความคาดหวังเหมือนเดิมอะไรอย่างงี้มั้งครับแล้วเราเป็นคน move on ยากมั้ยคะก็ยากนะครับไม่อาจจะไม่ใช่เรื่องความรักไงอยากได้หลายๆเรื่องใช่มั้ยอยากได้กระเป๋า
กระเป๋าใบนี้ move on ไม่ได้สักที ไม่ได้ อยากได้ต้องได้ อ๋อโอเคไม่มีการคิดวนแล้วต้องได้ ชอบที่มีแล้วต้องมีอีกสีด้วย ได้ยินเสียงว่าได้ยินเสียงแบบพี่บีเหรอโอเคถ้าทุกคนได้ย้อนดูในช็อตฟิล์มอะค่ะตัวตอนจบเองเนี่ยมันปลายเปิดเนาะมันไม่ได้บอกว่าตกลงแล้วคิดจะกลับไปคบกับโชว์ไหมอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าให้พี่พีตัดสินใจแทนคิดจะกลับไปคบกับเขาไหมแล้วก็ค่อยลุ้นว่าอาจจะมีเส้นเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นอาจจะไม่จบแบบเดิมก็ได้หรือว่าไม่ละพอยังไงดีพี่ว่าสำหรับพี่นะพี่มองว่าพี่ไม่กลับพี่ว่าพี่คงไม่กลับไปแบบว่าไปมีความสัมพันธ์ที่แบบเดิมนะครับว่าอาจจะกลับไปคบเป็นแฟนกันแต่เราอาจจะสเต็ปแบ็กออกมาแต่เป็นความสัมพันธ์ที่มันเฮลตี้กว่าเราได้อยู่ด้วยกันได้เหมือนกันเรารักกันได้เหมือนกันแต่ว่าเราแค่ไม่ได้เป็นแฟนกันแต่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเรามีความห่วงใยเรามีความผูกพันเรามีเรื่องราวที่ดีให้กันและกันได้ครับความล้มเหลวจากความรักมักจะทำให้เราไม่กล้าไปต่อหรือไม่กล้าเริ่มใหม่นะคะคนข้างรักแบบพีเองเนี่ยกลัวการเริ่มใหม่ไหมคะไม่กลัวการเริ่มใหม่ครับแต่ว่าเบื่อที่จะเริ่มใหม่มากกว่าถ้าสมมติพี่นะเพราะพี่รู้สึกว่าการเริ่มใหม่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรมันก็แค่แบบมันก็คือเริ่มใหม่เพราะทุกวันเราก็ต้องเริ่มใหม่อยู่แล้วเรา start day ใหม่อยู่แล้วเราจะกลัวอะไรกับแค่ความสัมพันธ์อันใหม่กับคนใหม่เพราะยังไงเราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องรู้จักเขาใหม่อยู่แล้วเพราะเขาที่จะเข้ามาเราก็จะไม่รู้จักเขามาก่อนหรือว่าเป็นคนที่รู้จักมาก่อนเราถ้าเราเป็นแฟนเขาเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเขาจะเป็นแฟนแบบไหนอะไรยังไงมากกว่ารู้สึกว่าพี่ไม่กลัวว่าพี่จะเริ่มใหม่แต่พี่รู้สึกว่าพี่เบื่อที่จะเริ่มใหม่เพราะว่ามันใช้เวลาเยอะแล้วมันก็ต้องผ่านแบบความเสียใจมันต้องผ่านการทำความเข้าใจการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีเวลาด้วยมั้งครับหมายความว่าไม่ค่อยแบบช่วงนี้ทำงานเยอะอะไรเงี้ยไม่มีเวลาถ้าถามว่าตอนนี้อยากจะไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่สมมุติรู้สึกว่าเบื่อที่จะแบบที่เราจะต้องแบบอธิบายทำความเข้าใจกันและกันอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจำเป็นมากๆกับสิ่งที่มันจะเป็นแบบที่จะอยู่ในความสัมพันธ์อะไรเงี้ยครับสมมติว่าเฟสของความรักเนาะมันก็จะเป็นจีบกันคุยกันคบกันอาจจะแบบทะเลาะกันบ้างแล้วก็เลิกกันพีมองว่าไอ้4ช่วงเนี้ยช่วงแรกนี่คือยากสุดสำหรับพีไหมจีบกันคุยกันเหรอพี่ว่าจีบกันคุยกันง่ายสุดโอเคแต่ว่าเราเบื่อนะเราเบื่อในการใช่เราเบื่อในการจีบกันคุยกันนี่แหละแต่ว่าจีบกันคุยกันเป็นสเตจที่มันง่ายที่สุดโอเคแต่มันอาจจะมีความเริ่มใหม่ถ้าสมมติว่ามันจบแล้วเราเริ่มใหม่ไปเรื่อยๆหลายๆครั้งมันอาจจะเหนื่อยอาจจะเบื่อได้แต่ว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่น่ารักที่สุดง่ายที่สุดใช่โอเคแล้วช่วงไหนยากสุดคะมันมีจีบกันคุยกันแล้วก็คบกันประคับประคองให้อยู่ด้วยกันนานๆแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็เลิกกันยากก็คงสเตจ2นะครับเพราะว่าถ้ามันไม่มีสเตจถ้าสเตจ2มันไม่ดีมันก็ไป3และ4ถูกมั้ยฮะมันยากมากที่เราจะแบบให้เขาปรับบางสิ่งที่เขาก็ไม่อาจจะปรับได้ให้เราหรือเราเปลี่ยนบางอย่างที่เราไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาเขาอาจจะมองว่ามันเป็นปัญหาก็ได้สิ่งเหล่านี้มั้งครับที่มันยากที่แบบกว่าเราจะเห็นตรงกันกว่าเราจะแก้สิ่งนี้กันได้กว่าเราจะผ่านตรงนี้กันไปได้โอ้โหแบบมันยากมากๆเลยการเบื่อการเริ่มต้นใหม่ๆที่พีเล่าให้ฟังเนี้ยค่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถอยู่กับสิ่งเดิมๆไปได้นานมากขึ้นหรือเปล่าแม้แบบสิ่งนั้นมันอาจจะไม่ได้ทำให้หัวใจเราแบบเต้นแรงอะไรขนาดนั้นพี่มองมันเป็นความมั่นคงมากกว่าหมายความว่าถ้าเรามีแบบมันคือความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะครับที่พี่รู้สึกว่าพี่คงอยู่กับสิ่งนี้ไปได้นานอะไรเงี้ยคงไม่ต้องแบบหวือหวามากไม่ต้องแบบว่าโอ้เซอร์ไพรส์ตลอดเวลาแบบโอ้ดอกไม้ใหญ่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันคือความใส่ใจมากกว่ามันคือความรู้สึกดีๆที่มีให้กันที่มันมั่นคงเหมือนเดิมทุกวันนะครับถ้าให้เปรียบเส้นเรื่อง2เส้นนี้ระหว่างการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแต่ว่าทำให้หัวใจเราเต้นแรงตลอดกับเส้นเรื่องที่อยู่กับเรื่องเดิมๆแต่ว่าหันกลับหลังไปแล้วมั่นคงแข็งแรงพีคิดว่ายังไงคะตัวเองอยากจะเดินไปในเส้นเรื่องไหนมากกว่ากันถ้าต้องเลือกเดินจริงๆคงเลือกมั่นคงแต่ถามว่าถ้าอยากให้มันเป็นพี่ก็อยากให้มันเป็นทั้ง2แบบนะครับ
เพราะว่าไม่งั้นน่ะมันคงไปอย่างเดียวมันก็คงเบื่อหมายความว่ามันก็คงแบบชีวิตแบบเพราะพี่เชื่อว่าสุดท้ายมันก็ต้องการความหวือหวาตรงนั้นนะครับที่มันให้ทำให้เรากลับมามั่นคงเหมือนเดิมด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบให้เราใจฟูด้วยให้เรามีความสุขมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยบทเรียนของการรักคนเดิมในเส้นเรื่องเดิมสำหรับพีพีคืออะไรคะพี่ว่าสุดท้ายพอกลับไปใช่ไหมครับมันก็คงเราคงได้บทเรียนแล้วแหละว่าโอเคปัญหาของเราคืออะไรสมมติเราทะเลาะกันว่าโอเคเรื่องไม่กินเผ็ดสมมติแล้วกลับไปเราก็คงรู้แล้วว่าเขาไม่กินเผ็ดเราก็คงไม่บังคับเขาให้เขากินเผ็ดแล้วมันก็คงจะแก้เรื่องนี้ไปได้แต่พี่ก็เชื่อว่าพอกลับไปมันก็จะมีปัญหาบางอย่างนะครับที่พี่ว่ามันก็คงแบบถ้ามันแก้ได้เราคงไม่เลิกกันหรอกไม่รู้สิพี่คิดอย่างนี้นะเหมือนกับว่าแล้วเราจะเลิกกันทำไมอ่ะอาจจะเข้าใจผิดกันอะไรเงี้ยแต่พี่เชื่อว่าจริงๆถ้าเป็นตัวพี่เองอ่ะถ้าเข้าใจผิดกันอ่ะเราก็มาเคลียร์กันสิแล้วก็คุยกันแต่มันก็คงไม่ได้แล้วมั้งมันเลยถึงทำให้เราต้องเลิกกันอะไรเงี้ยเพราะพี่เองเป็นคนไม่ใช่คนที่แบบว่าสมมติโกรธเลิกเลิกไม่เอาอันเนี้ยไม่ใช่คนแบบนั้นก็จะไม่ใช่คนแบบนี้คือกว่าพี่จะพูดคำว่าเลิกได้เนี่ยพี่คงต้องแบบคิดมาแบบนานมากนะเนี่ยพี่กลัวคำว่าเลิกกันไหมคะกลัวคำว่าเลิกกันไหมไม่กลัวนะครับถ้าตัดสินใจมาดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าคิดมาดีแล้วก็คงไม่กลัวหรอกครับว่าเราจะเลิกกันอะไรเงี้ยเลิกกันพี่ว่าการเลิกกันก็ไม่ได้น่ากลัวนะครับไม่ได้หมายความว่ามันคือจะจุดสิ้นสุดแบบชีวิตแล้วแบบจะไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเลิกกันก็คือก็จบไปก็จบความสัมพันธ์นึงแล้วก็ไปเป็นเพื่อนที่ดีให้กันได้เป็นคนที่ห่วงใยกันได้เหมือนเดิมแล้วรักกันได้เท่าเดิมด้วยซ้ำแต่แค่เราไม่จำเป็นจะต้องมาทะเลาะกันแล้วไงที่ทำอย่างนี้เพราะว่าหลายคนหลายคู่เนาะที่เราเห็นไม่ว่าจะแบบในหนังหรือว่าเพื่อนๆในชีวิตจริงเนี่ยแหละคือเลือกที่จะอยู่ต่อไปเพราะว่ากลัวคำว่าเลิกกันกลัวว่ามันทุกอย่างมันแบบมันไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนเราอยู่ด้วยกันมานานคบนานอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเลือกที่จะอ้อมไปอ้อมมาไม่เลิกกันสักทีแต่ว่ามันไม่ได้มีความสุขเลยระหว่างทางใช่แล้วสุดท้ายก็เลิกกันอยู่ดีพี่ก็รู้สึกว่ามันไม่น่ากลัวนะสำหรับพี่มันแล้วแต่คนนะครับจริงๆเรื่องนี้มันแล้วแต่คนเลยมันความสัมพันธ์มันตอบไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันความสัมพันธ์มันมีหลายรูปแบบมากอะไรเงี้ยแต่สำหรับพี่ไม่กลัวนะคำว่าเลิกกันอะไรเงี้ยแค่เพราะว่าชีวิตเรายังไงมันก็ไปข้างหน้าอยู่แล้วมันไปต่ออยู่แล้วครับมันไม่ได้หยุดอยู่กับที่มันไม่ได้อากาศยังเปลี่ยนไปเลยตื่นมาพรุ่งนี้ก็วันใหม่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพี่เชื่อว่าแบบเลิกกันถ้าเราเลิกกันแบบดีๆหมายความว่าเราพยายามแล้วเราต้องพยายามที่สุดนะครับเป็นตัวพี่เองพี่จะพยายามกับความสัมพันธ์ให้มากที่สุดเท่าที่พี่จะทำได้พี่จะลองให้มากที่สุดว่าแบบโอเคถ้าฉันเลือกแล้วว่าฉันจะยอมไหนลองยอมให้มันที่สุดดิว่ามันจะเป็นยังไงถ้ามันสุดแล้วมันไม่ได้จริงก็เลิกกันก็จบเพราะอย่างน้อยเราได้ลองแล้วเราได้ทำแล้วเราก็จะไม่มีอะไรต้องมาเสียดายกับความสัมพันธ์ที่มันผ่านมามีเรื่องไหนบ้างดีกว่าที่เลิกไปละอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักกินของหวานนอนเร็วไม่รู้นะเลิกช่วงนี้แหละครับช่วงนี้เลิกกินพี่เลิกกินจุกจิกพี่เลิกกินจุกจิกแบบจริงจังเพราะว่าพี่เริ่มมีปัญหาเรื่องลำไส้อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยแบบว่าพี่ไม่ได้ปัญหาเรื่องการถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เพราะว่าเป็นคนนอนไม่เป็นเวลากินไม่เป็นเวลาครับแล้วพอเริ่มกินจุกกินจิกด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มแบบลวนไปกันใหญ่เลยอย่างเงี้ยพี่ก็เลยเลิกกินจุกจิกไปเลยครับผมแบบกินเป็นมื้อเลยจริงจังคือมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นอะไรเงี้ยก็จะแบ่งเลยจะจริงๆแล้วก็จะกินภายในมื้อนั้นเท่านั้นเลยครับผมเลิกกินจุกจิกแล้วก็เมื่อก่อนไม่กินเผ็ดแต่ตอนนี้กินเผ็ดขึ้นแบบกินเผ็ดเยอะมากเลยอะเพราะอะไรอะไม่รู้เหมือนกันคือแต่ก่อนเนี่ยตอนเด็กๆอะไรเงี้ยเป็นคนไม่กินเผ็ดครับเป็นคนแบบไม่กินเผ็ดเลยอะไรเงี้ยพริกนิดนึงก็ไม่ได้ซึ่งเดี๋ยวนี้แบบเริ่มกินเผ็ดขึ้นแบบได้เรื่อยๆจนแบบเผ็ดมากๆไปเลยมันแซ่บเนาะแต่แบบมันก็อร่อยดีมีอะไรอีกไหมคะอีกสักเรื่องนึงเลิกช้อปปิ้งแต่ว่าเลิกช้อปปิ้งแบบจุกจิกยังไงนะช้อปปิ้งมันมีหลายเลเวลไงโอเคคือเราก็จะซื้อเป็นชิ้นเป็นอันไปเลยจริงๆแบบเมื่อก่อนอาจจะแบบอุ้ยอันนี้ไม่กล้าซื้อแบบจะเอาดีไหมซื้อดรอปลงมาแล้วกันสุดท้ายที่ดรอปลงมาก็ไปซื้ออันเดิมอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าสมมติมีโกลในใจว่าจะซื้ออันนี้พี่ก็จะซื้อนี้เลยแล้วพี่ก็จะตัดออปชั่นแบบจุกจิกจ๊อกแจ๊กอะไรอย่างงี้ไปเลยโอเคขอย้อนกลับมาที่เนื้อเพลงนิดนึงก่อนที่เราจะจบเส้นเรื่องความรักของพีพีเนาะได้ครับ
ชอบท่อนหนึ่งมากๆที่มันร้องว่าฉันขอให้มันไม่จบเหมือนเดิมให้รักครั้งนี้ไม่เป็นเหมือนเคยถ้าย้อนเรื่องราวในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการเรียนครอบครัวการเป็นศิลปินเนี่ยค่ะมีเรื่องไหนบ้างที่ย้อนกลับไปแล้วอยากให้มันจบเหมือนเดิมมันเป็นแบบนี้แหละดีแล้วพี่ว่าทุกๆเรื่องที่ผ่านมาในชีวิตพี่ขอให้มันจบเหมือนเดิมนะหมายความว่ามันเป็นแบบนี้แหละดีแล้วเพราะว่าคือยังไงถ้าสมมติพี่ย้อนไปแบบพี่ไม่อยากผิดหวังแล้วถ้าพี่ไม่ผิดหวังแล้วพี่จะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนั้นแล้วแล้วในอนาคตพี่ก็ต้องเจอดีในเรื่องที่มันผิดหวังเพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่าอะไรที่มันผ่านมาแล้วทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบดีใจเสียใจสุขทุกข์ผิดหวังบลาบลาแบบไม่ได้นู่นไม่ได้นี่เสียนู่นเสียนี่ไปอะไรอย่างเงี้ยพี่เชื่อว่ามันเมคเซนส์แล้วที่มันจะเกิดขึ้นเพราะมันก็ทำให้พีเป็นพีทุกวันนี้แล้วก็มันก็เปลี่ยนพีไปแล้วมันก็ทำให้พีโตขึ้นมีความคิดที่มันเขาเรียกว่าไงอ่ะรอบคอบมากขึ้นนะครับกับทุกๆเรื่องก็คือทั้งหมดที่มันเส้นเรื่องที่ผ่านมาทั้งเก่าทั้งใหม่ที่มันทำให้เรามาเป็นวันนี้มันดีแล้วไม่อยากไปแก้ไขอะไรไม่แก้โอเคขยับมาที่อาจจะเป็นพาร์ทสุดท้ายเนาะเป็นพาร์ทเส้นเรื่องที่คิดว่าพีพีเองก็เคยพูดหลายๆที่แล้วก็ชัดเจนหลายๆที่หลายๆคำตอบนะคะนั่นก็คือเรื่องของการเป็นศิลปินแล้วก็เส้นเรื่องที่มีแฟนคลับอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยค่ะตั้งแต่ day 1จนถึงตอนเนี้ยสิ่งที่เส้นเรื่องที่อยู่กับพีตลอดเลยก็คือแฟนคลับอยากให้พูดถึงเส้นเรื่องเส้นนี้หน่อยค่ะคือพี่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้พี่เป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรในตัวเองด้วยซ้ำไม่เชื่อว่าจริงๆแบบตัวเองจะมาทำอะไรตรงนี้ได้ด้วยหรือว่าแบบเชื่อว่าแบบเราจะกล้าที่จะทำอะไรมากมายขนาดนี้อะไรเงี้ยคิดว่าตรงเนี้ยมันทำให้รู้เลยว่าแบบกำลังใจที่แฟนๆมีให้เราหรือว่าความรักความแบบแรงต่างๆที่เขาส่งมาให้เราอะไรเงี้ยมันพุชเราจริงๆแล้วก็มันทำให้พี่เป็นพีทุกวันนี้แล้วก็ทำให้พี่กล้าที่จะทำอะไรหลายอย่างมากขึ้นแล้วก็พี่เชื่อว่าพีที่เป็นพีทุกวันนี้และเป็นพีที่เก่งขึ้นได้ทุกวันนี้เป็นเพราะแฟนๆทุกคนที่ทำให้พี่เป็นพีทุกวันนี้ครับไหวไหมอ่ะไหวอยู่คืออ้อยก็ไม่ไหวปกติไม่ค่อยพูดไงคือไม่ออกรายการนานเลยอ่ะสิ่งหนึ่งที่แฟนคลับหรือว่าผู้ติดตามพีพีเห็นอะไรเงี้ยก็คือพีพีมั่นใจขึ้นพีพีเก่งขึ้นแล้วก็ทำทุกอย่างหลากหลายมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะคิดว่าตรงที่เส้นเรื่องมันต่อมาจากคำถามอีกอันนึงที่อ้อยเตรียมไว้พอดีเลยมันคือเรื่องความเก่งขึ้นใช่ๆเดี๋ยวต่อพักก่อนครับพีเคยให้สัมภาษณ์หลายๆครั้งว่าเหมือนตั้งคำถามกับความฝันตัวเองเนาะว่าเราไม่รู้ว่าเราแบบอยากทำอะไรกันแน่เราไม่รู้ว่าเราอยากจะชอบอะไรกันแน่อะไรเงี้ยแต่วันนี้มันเส้นเรื่องนี้มันสวยงามแล้วก็มันก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆค่ะพีมีคำตอบให้กับคำถามตัวเองในวันนั้นหรือยังคะมันคงชัดเจนขึ้นมั้งครับกับเส้นทางที่พี่ทำอยู่แล้วก็กับงานต่างๆที่พี่ทำอยู่พี่ก็ลงมาโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นแล้วก็คิดว่าสิ่งที่อยากจะทำณตอนนี้จริงๆเลยก็คงเป็นงานตรงนี้แหละครับที่เราอยากจะทำให้มันดีขึ้นทุกงานแล้วก็เราเริ่มสนใจในงานตรงนี้ทั้งข้างหน้าแล้วก็เราก็สนใจในข้างหลังมากขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้มั้งครับว่าแบบจริงๆแบบเคยคุยกับพี่เบลเหมือนกันว่าแบบจริงๆหรือว่าเราเปิดบริษัททำโปรดักชันกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่ามันก็เป็นอีกอย่างที่มันก็น่าสนใจเหมือนกันนะเหมือนเราก็มีบริษัททำของตัวเองแล้วแต่ว่าเรายังไม่เคยมีบริษัทโปรดักชันที่เรามาทำโปรดักชันของตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเส้นเรื่องความฝันมันใหญ่ขึ้นแล้วมันก็แตกแขนงไปเรื่อยๆเนาะวันนี้โอเคค่ะถ้าให้นึกภาพความน่ารักของแฟนคลับแล้วก็เนาะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามมีเรื่องไหนที่มันเด้งเข้ามาในใจผีแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากรีรันมันซ้ำๆด้วยภาพนี้มากค่ะทุกครั้งที่พี่เดินออกไปงานอีเวนต์มาครับแล้วพี่รู้สึกว่าเอาจริงตอนนี้พี่ก็รู้สึกว่าเวลาออกไปแล้วก็พี่ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนมาแบบตามขนาดนั้นเพราะพี่ไปงานเยอะมากช่วงนี้แบบคนเจอพี่กันเยอะมากพี่ไม่ได้อย่างงานล่าสุดแบบแค่งานช็อตฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าเราไม่ได้คาดหวังเลยว่าแบบจะมีคนมารอเราเยอะขนาดนั้นหรือว่าจะมีคนมาแบบสนใจในสิ่งที่เราทำอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยทุกครั้งที่ออกไปแล้วเราเห็นแบบโมเมนต์ตรงนั้นแล้วเขาแบบเขารอจริงๆเขาตั้งใจเพื่อที่จะมาดูผลงานเราจริงๆแล้วเขา
ให้คุณค่ากับงานที่เราทำจริงๆมากกว่าครับผมก็เลยทำให้รู้สึกว่าทุกๆครั้งที่พี่ออกไปเราได้เห็นภาพบรรยากาศตรงนี้เราได้รับพลังงานเหล่านี้กลับมาอะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าทุกๆครั้งในวันที่ออกไปมันเป็นโมเมนต์ที่ประทับใจแล้วก็พิเศษสำหรับพี่มากครับอ้อยว่ามันคงเป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากได้ยินแหละว่าสิ่งที่เขาทำอยู่อ่ะมันถึงพีคือหลายๆคนมักจะแบบว่าthank you พีแบบว่าขอบคุณมากที่แบบทำสิ่งนี้สิ่งนั้นให้เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเช่นเดียวกันในฐานะของศิลปินมันถึงการันตีว่ามันถึงแน่นอนมันมาเต็มๆแน่นอนมันถึงแน่นอนใช่ไหมคะแค่ขึ้นอยู่กับว่าหนูจะร้องไห้หรือเปล่ามันถึงก็มันถึงไปแล้วโอเคค่ะการเดินทางในเส้นเรื่องนี้เนาะระหว่างการเป็นศิลปินแล้วก็แฟนคลับมันก็ดูจะเป็นทางที่ไกลแล้วก็ยาวนานเนาะสำหรับพี่เราต้องเติมความหวานเติมความสนุกเติมความน่ารักสดใสอะไรในเส้นทางนี้ไหมคะจะได้อยู่ด้วยกันแบบนานๆพี่ว่าทุกงานก็เหมือนกันครับเขาเต็มที่ที่จะมาเจอเราก็เต็มที่เหมือนกันที่เราจะให้เขากลับเข้าไปคือเราอาจจะเหนื่อยเขาก็เหนื่อยเหมือนกันคือพี่เชื่ออย่างนี้เหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วสมมุติพี่บอกว่าโอเคเมื่อวานพี่ทำงาน6 โมงเช้าถึง5 ทุ่มอะไรเงี้ยวันนี้ก็6 โมงเช้าอยู่แล้วพี่ว่าก็งานที่เราไปก็จะมีแฟนเดิมๆนั่นแหละที่ก็มาเหมือนกันเขาก็จะมารอเราก่อนแล้วอีกวันนึงเขาจะมารอเราต่อและอีกวันนึงเขาจะมารอเราต่อพี่เชื่อว่าทุกๆครั้งที่ไปถ้าพี่เต็มที่เหมือนที่เขาเต็มที่ให้กับพี่เหมือนกันพี่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันมั่นคงกับการที่แบบออกไปแล้วแบบพี่พยายามสนุกอะไรอย่างเงี้ยหรือพี่พยายามน่ารักอะไรอย่างเงี้ยพี่เชื่อว่าแค่พี่เต็มที่กับงานที่พี่ทำแล้วก็เต็มที่แล้วก็ให้คุณค่ากับตัวเขาเองเหมือนกันอะไรเงี้ยพี่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มั้งครับมันเลยทำให้พี่กับแฟนคลับเดินทางกันมาได้ยาวขนาดนี้ครับผมโอเคค่ะถ้าเราได้มีโอกาสย้อนกลับไปในเส้นเรื่องเดิมตอนที่พี่พีบอกว่าเรายังไม่ชัดเจนไม่มั่นใจไม่รู้ว่าชอบอะไรไม่มีความฝันพีในวันเนี้ยที่เส้นเรื่องค่อนข้างมั่นคงขึ้นแล้วก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆค่ะอยากย้อนเวลาถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากจะบอกอะไรกับพีในเส้นเรื่องเดิมค่ะถ้าพี่บอกว่าพี่เป็นพีทุกวันนี้ที่พี่เก่งขึ้นทุกวันนี้ได้เป็นเพราะส่วนหนึ่งเป็นเพราะแฟนคลับใช่ไหมครับถ้าพี่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์40%เพราะแฟนคลับแล้วก็ 60% พี่เชื่อว่ามันเกิดจากการที่แค่ต้องเชื่อมั่นในตัวเองครับผมเชื่อในสิ่งที่เราทำเชื่อในความสามารถของเราเชื่อใจตัวเองว่าเราจะทำมันได้ครับผมเหมือนจะง่ายเนาะแต่ยากมากนะแต่ยากเนาะเพราะว่าช่วงนั้นถ้าช่วงนั้นใช่ไหมครับสิ่งที่พี่ struggle พี่ว่าพี่ไม่เชื่อมั้งครับว่าพี่จะทำมันได้แล้วพี่ไม่เชื่อว่าพี่จะเป็นพี่แบบนี้ได้พี่ไม่เห็นภาพตัวเองที่พี่เป็นที่พี่ไปยืนณตรงนี้แล้วก็มีคนที่รักพี่มากมายแล้วก็เห็นภาพว่าพี่จะต้องมาเปิดบริษัทดูแลตัวเองเห็นภาพว่าเราจะต้องไปโอเคงานที่ต่างประเทศมากมายอะไรเงี้ยพี่คงไม่เห็นนะครับแต่ว่าพี่เชื่อในตัวเองมากขึ้นพี่เชื่อว่าพี่จะทำตรงนี้ได้และพี่ก็เชื่อว่ามันจะต้องเกิดขึ้นกับพี่และพี่จะต้องมีความสุขกับสิ่งนี้ครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้มี how to หรือไม่ได้มีวิธีการที่แบบอยากให้พี่ๆส่งต่อวิธีการสร้างความมั่นใจในตัวเองสิ่งนี้หน่อยคือเราว่าเรามันยากมากมันไม่มีใครตอบได้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรพี่ว่ามันแล้วแต่มากว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราขาดจริงๆมันคือเรื่องอะไรในชีวิตอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ specific บุคคลมากว่าพี่อาจจะขาดเรื่องของความมั่นใจบางคนอาจจะมีเรื่องของความมั่นใจแต่ขาดในเรื่องของอะไรอีกล่ะนั่นน่ะสิ่งนั้นมากกว่าครับผมที่แบบมันเป็นเรื่องบุคคลมากๆคือถ้าให้แนะนำก็คงโอ้โหไม่รู้ว่าจะแนะนำอะไรเหมือนกันใช่ครับแต่ว่าถ้าให้พูดกับตัวเองได้ใช่ไหมครับก็ขอให้ถ้าพูดได้1 ประโยคใช่ไหมครับก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองเถอะอะไรอย่างนี้มากกว่าณตอนนี้พีเองชอบตัวเองในเส้นเรื่องไหนมากที่สุดอะไรมันดูเป็น2-3 เพลงปนอะไรก็ไม่รู้งงปะงงมั้ยเนี่ยมาจากที่ไหนหรือเปล่าชอบตัวเองแล้วก็เรื่องอะไรก็ไม่รู้งงรับผิดเลยมอบเลยอันนี้ชอบตัวเองตอนไหนใช่มั้ยตอนในเส้นเรื่องไหนใช่ชอบตัวเองเวลาได้อยู่กับเพื่อนมัธยมเรื่องง่ายๆครับเพราะว่าตัวพี่เองพี่เป็นคนที่พี่เรียนโรงเรียนชายล้วนมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็จะมีเพื่อนแบบแก๊งแบบเตะบอลแก๊งแบบ
เคยชกต่อยกันอะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นมันพี่ชอบตัวเองเวลาพี่อยู่กับแบบกับเพื่อนมัธยมพี่อะไรเงี้ยมันทำให้พี่แบบมองตัวเองกลับไปตอนนั้นด้วยแบบมันเหมือนมันรีเฟล็กพี่แบบมากๆเลยอะทุกครั้งที่แบบกลับไปแล้วแบบเหมือนเราได้คุยกันอะไรเงี้ยเราก็คุยกันในท็อปิกเนี่ยแหละปัจจุบันในเรื่องปัจจุบันแต่มันทำให้รู้ว่าแบบแบบณตอนนี้กับตอนนั้นของพี่แบบโอ้โหมันแบบมันคือคนละคนกันเลยอะไรเงี้ยมันต่างกันมากเลยอะไรเงี้ยแล้วพี่ชอบมากเวลาพี่ได้อยู่กับเพื่อนมัธยมที่แบบณตอนนั้นกับณตอนนี้ที่พี่ต่างกันมากอะไรเงี้ยแต่เพื่อนพี่ก็ยังรักพี่แล้วก็เห็นพี่เป็นพี่เหมือนเดิมเลยทุกๆวันอะไรเงี้ยจะร้องไห้เหรอ ไปเตะบอลพี่ไปเตะบอลด้วยเหรอคะ เคยเตะวันเดียวรอบเดียวทั้งชีวิตเคยเตะบอลรอบเดียว ซึ่งไม่ใช่เร็วๆนี้ด้วย ซึ่งว่าแบบป .6 อะไรอย่างเงี้ยทั้งชีวิตเคยเตะบอลรอบเดียวทำให้รู้ว่าไม่อยากเตะบอล แต่ไม่เป็นไรให้เพื่อนเตะไปก็ได้เราทำอย่างอื่น เพื่อนเตะได้เลยพี่ก็แบบชิดแชทกินชานมไข่มุกรออะไรเงี้ยได้ตอนเด็กๆอะไร แค่อยู่ด้วยกัน แค่อยู่ด้วยกัน โอ ครับ เคค่ะขอกลับไปที่ช็อตฟิล์มอีกนิดนึงค่ะถ้าสมมติว่าให้พี่เป็นคิวเรเตอร์ในการจัดนิทรรศการไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย ภาพวาดโดยใช้เหตุการณ์ในชีวิตจริงขอสัก 2-3 รูปพี่อยากจะจัดนิทรรศการเป็นภาพไหนแล้วก็อยากจะเขียนคำบรรยายมันด้วยอะไรตั้งชื่อภาพมันด้วยอะไรอันนี้เราทำข้อสอบกันหรือเปล่าภาพไหนสัก 2-3 รูปใช่ไหมครับใช่จะเป็นภาพถ่ายก็ได้จะเป็นภาพวาดก็ได้ภาพวาดเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่แบบมันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงก็ได้แต่ว่าเราอยากเห็นภาพนั้นได้ครับพี่ว่าถ้าภาพถ่ายเป็นภาพถ่ายอะไรกันคือคงเป็นภาพถ่ายครอบครัวมั้งครับแล้วก็คงไม่ได้เขียนว่าอะไรเลยก็คงเขียนว่าครอบครัวอะไรเงี้ยเพราะคำว่าครอบครัวแบบโอ้โหมันสำหรับพี่มันมีแบบมันมีความหมายมากแล้วมันตีความลงไปแบบได้ลึกมากๆอะไรเงี้ยทุกครั้งที่พูดคำว่าถึงว่าแบบครอบครัวอะไรเงี้ยคือภาพแรกเนาะภาพแรกคือจะร้องไห้ภาพแรกเสียงสั่นตลอดทำไมภาพพาร์ทหลังๆเราคุยกันมันจี้อะไรวะเนี่ยนอนน้อยได้แล้ววันนี้ดีค่ะโอเคมีอีกไหมคะก็เป็นภาพครอบครัวแหละครับผมเพราะว่าคือพี่รู้สึกว่าพี่ดีใจมากๆที่พี่ได้มีโอกาสเกิดมาในครอบครัวของพี่แบบนี้ครับผมหมายความว่าได้เจอคุณพ่อคุณแม่ที่แบบเขารักแล้วเขาก็สนับสนุนพี่จริงๆในทุกอย่างที่พี่เป็นแล้วก็ให้โอกาสพี่หลายๆอย่างมากแบบเหนื่อยกับพี่ก็เหนื่อยมากอะไรเงี้ยเพราะพี่รู้สึกว่าเขาทำให้พี่เป็นพี่ทุกวันนี้แล้วก็ที่พี่ไม่ท้อแล้วก็ไม่ออกมาจากเอนเตอร์เทนเมนต์ตรงนี้ก่อนเพราะพี่รู้สึกว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะคุณพ่อคุณแม่เลยครับอันนี้คือภาพแรกเนาะสมมติว่าเราจำลองตัวเองเดินเข้าไปนิทรรศการนี้ภาพแรกเป็นภาพครอบครัวค่ะภาพต่อไปภาพข้างๆเป็นภาพอะไรดีคะทะเลอาจจะเป็นทะเลครับเพราะว่าแบบพี่รู้สึกว่าในช่วยปลาก็ไหลหรอคือทุกครั้งที่พี่แบบเวลาคนถามว่าลองนึกถึงเหตุการณ์นู้นนี่นั่นอะไรสิพี่ก็เวลาแบบคิดไปอย่างแรกที่พี่คิดถึงแบบเป็นอันดับแรกตลอดก็จะเป็นเหตุการณ์แบบที่เกิดขึ้นที่ทะเลอะไรเงี้ยครับผมเพราะพี่รู้สึกว่าตอนเด็กๆคือครอบครัวก็ชอบพาไปเที่ยวทะเลเราก็จะมีคอนโดที่พัทยาระยองหัวหินอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีคอนโดริมทะเลอะไรเงี้ยตลอดครับผมหมายความว่าทุกครั้งที่ไม่ว่าแบบจะหยุดเรียน2วัน3วันหรืออะไรเงี้ยเราก็จะพากันไปทะเลแล้วก็ถ้ามีโอกาสหยุดยาวก็ค่อยไปต่างประเทศคือพี่รู้สึกว่ามันทำให้พี่คิดถึงทะเลตลอดครอบครัวก็เด็กๆก็อยู่กับทะเลมาเยอะพอสมควรแล้วก็แปรรักฉันด้วยใจเธออย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็ทะเลคือหมายความว่าจริงๆคือแบบอะไรต่างๆเหล่านี้พี่รู้สึกว่ามันมีจุดเชื่อมโยงกับพี่มากไม่รู้สิแบบ somehow ทะเลแบบอินสปายพี่อะไรไม่รู้สักอย่างบางอย่างแล้วก็ทำให้พี่แบบคิดถึงมันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับผมอะไรที่ทำให้พี่นอกจากความที่มันคอนเนคโดยแบบบังเอิญมากๆที่มันเกิดขึ้นจริงอะไรที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเราตกหลุมรักทะเลบ้างถามว่าชอบทะเลไหมหมายความว่าไปทะเลทุกรอบไม่เคยลงทะเลนะครับแต่ว่าถามว่าชอบทะเลไหมก็คือพี่ชอบความทรงจำในนั้นมากกว่าเพราะเวลามันคิดถึงเรื่องทะเลเวลาคิดถึงทะเลมันคิดถึงโหโมเมนต์เยอะมากเลยอะไรแบบล้านอย่างมากโอเคครอบครัวทะเลอีกสักรูปไหวไหมคะอีกสักรูปเหรอครับรูปสุดท้ายละ
อืมรูปสุดท้าย อาจจะเป็นรูปน้องหมามั้งครับน้องหมาที่บ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าชีวิตโตมากับหมาแบบโอ้โหตั้งแต่เกิดเลยครับผมตั้งแต่เกิดมาก็จะเลี้ยงหมามาตลอดอะไรเงี้ยแบบส่วนหนึ่งที่เรียนรู้เรื่องการสูญเสียได้ก็เป็นเพราะน้องหมาด้วยนะครับหมายความว่าที่เราแบบทำใจได้กับการสูญเสียอะไรบางอย่างในชีวิตอะไรเงี้ยเพราะว่าคือเป็นคนรักหมามากอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็จะเลี้ยงมาก็จะมีหลายเจเนอเรชันอะไรเงี้ยครับผมก็แบบคือมันก็ผ่านไปตามช่วงวัยอายุเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนหมาแบบกับพี่ก็คือผูกพันกันมากแล้วก็พี่ว่าพี่ขาดหมาไม่ได้แล้วก็ครอบครัวพี่ก็ขาดหมาไม่ได้อะไรเงี้ยเหมือนคุณแม่มีอยู่ช่วงนึงบ้าๆหน่อยอะไรเงี้ยก็จะซื้อหมาทุกวันเกิดอะไรเงี้ยฮะซื้อให้ตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบฮะอะไรเงี้ยจนแบบรู้ตัวอีกทีแล้วก็มีกันแบบ5 ตัว6 ตัวแล้วก็บอกหยุดไหมก็คือวันเกิด5-6 ปี5-6 ปีซื้อติดกันทุกปีอะไรเงี้ยแล้วก็หยุดเราต้องพักไหมอะไรเงี้ยกับหมาอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็น้องหมามันเป็นเพื่อนที่อยู่กับพี่ตลอดแล้วพี่ก็รู้สึกว่าแบบหมาเป็นร้องอะไรตอนนี้คนอาจจะสาบพิธีกรตอนแรกบอกว่าพี่อ่ะแกล้งเราเลยแล้วพี่เป็นคนที่ดูหนังแบบเกี่ยวกับหมาไม่ได้อ่ะพี่ดูไม่ได้เลยพี่ดูไม่ได้เลยพี่แบบไม่ว่ามันจะตายหรือไม่ตายไม่ว่ามันจะตายหรือมันจะไม่ตายพี่จะไม่ดูเพราะพี่กลัวอะไรอย่างเงี้ยพี่เป็นคนแบบเราเคยดูเรื่องที่เป็นฮัสกี้ใช่ไหมครับที่แบบติดอยู่ในแบบน้ำแข็งโคโลกอะไรเก่าๆหน่อยอ่ะจำไม่ได้แล้วว่าผมดูเรื่องนั้นที่แบบไม่กล้าดูหนังเกี่ยวกับหมาอีกเลยเพราะว่าทำใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็ไม่กล้าดูครับนะฮะเข้าใจโอเคครอบครัวทะเลน้องหมา3 ภาพนี้ในนิทรรศการครับตั้งชื่อนิทรรศการรวมตั้งชื่อนิทรรศการรวมนะครับอะไรดีอ่ะยากไปไหมสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพี่โอเคน่าจะประมาณนี้วันนี้โอ้โหน้ำหูน้ำตาอะไรไม่รู้อ่ะรายการอะไรเนี่ยนี่ก็จะไม่ไหวเหมือนกันโอเควันนี้ขอบคุณพีนะคะที่มาคุยกันแล้วก็อย่างที่บอกว่าสัมภาษณ์มันคือรายการที่ยกเรื่องราวหลายๆพาร์ทหรือว่าบางพาร์ทที่น่าสนใจอย่างวันนี้ก็คือเป็นเส้นเรื่องในชีวิตพี่เนาะไม่ว่าจะเป็นแบบเพลงเองหรือว่าเส้นเรื่องความรักแล้วก็การเป็นศิลปินแล้วก็แฟนคลับวันนี้ขอบคุณพีมากค่ะฝากเพลงหน่อยขอบคุณครับผมฝากเพลงหน่อยฝากเพลงนะครับก็เส้นเรื่องเดิมนะครับปล่อยแล้วสตรีมมิ่งทุกช่องทางนะครับผมสามารถไปฟังกันได้หมดเลยแล้วก็สามารถไปดูช็อตฟิล์มนะครับผมแล้วก็ MV กันได้นะครับที่ YouTube Channel PP Git Entertainment นะครับผมแล้วก็ยังมี Exhibition นะครับผมเส้นเรื่องเดิมนะครับที่ Central นะครับวันที่25นี้นะครับผมก็สามารถไปดูกันได้นะครับจะเป็น Exhibition ที่เกี่ยวกับทั้งตัวช็อตฟิล์มแล้วก็ MV ของเส้นเรื่องเดิมอันนี้นะครับผมสุดท้ายก็ฝากให้ทุกคนไปฟังเพลงกันเยอะๆนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบเพลงเส้นเรื่องเดิมกันครับใช่ค่ะเยอะมากเลยนะคะพี่ฝากไปแล้วให้ฝากบ้างนะคะก็ฝากติดตามนะคะรายการสัมภาษณ์นะคะได้ทุกช่องทางของ The Matter นะคะวันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ